ได้แล้วครับปากกระบอกมันเขาเนี่ยทางเขาใส่นี่ทางมันเที่ยวเขาแต่เขาโอ้ยบุ้ยคักสมยางมาอยู่ครับเอาถุงมาใส่เลยเอาถุงมาใส่เลยพี่ล่ะดอกกับพ่อดอกงามแล้วเป็นใหม่ๆเก็บก่อนเหลือต้นคุณล่ะเบิ่งเลยครับโอ้ยต้นใหญ่ๆจากอ้ายมันแล้วนี่นะคักดอกมันนี่พอนะตั้งเป็นน้ำต้นเป็นน้ำต้นอยู่เลยน้ำต้นก็บ่ได้เป็นดอกเลยครั บ่เป็นดอกเลยเป็นบางต้นครับต้นได้สิเป็นกับเป็นเอาแท้โมแมนว่าต้นพระหวานสิเป็นดอกวันหลุดได้ เรื่องต้นเป็นอยู่เลยสวัสดีครับมื่อนี้พาพี่น้องไปเที่ยวปลามื่อนี้เที่ยวปลาย่ำแรงเลาะเบิ่งผักหวานปงหรือไปให้บ่ทันได้ปง มาเบิ่งบรรยากาศย่ำแรงน้ำกันครับปลาทุกกันปะบานเข้าไปเด้อมาจอบเบิ่งผักหวานนั่นแหละบัดเทื่อมันโปร่งครับบรรยากาศปลาเพกเหลืองเลยครับนี่นะว่าเห็นทั้งตัวครับต่อห้างเอาอย่างที่อยู่อันติดดินครับเสียอันนี้มันหนักต่ำมันสูงต่อแต่ว่าห้างแล้วดันแต่ว่าห้างออกมาแล้วแม่มันเกาะเนี่ยโอ้รุ่นอันรุ่นน้อยเอาเนาะบ่ไปหอยไปแค้นไว้บ่เอาเลยแหละเอาบ่คือกลมดีเลยก็หาไปอีกมันต้องพอละผักหวานไปน้ำหาต่อไปน้ำอีกคือพอได้เอานั่นละโมเมนต์ย่ามมันเนาะเนียนอันนี้มันห่างเลยครับโมเมนต์ย่ามมันย่ำใดเพื่อเอาตัวย่ำเดือน6 เดือน 7แล้วต่อเหตุห้างเอาไปเดือน9 เดือน 10เดี๋ยวเอาต่อย่ำนี่มันย่ำผึ่งมันว่าย่ำเนียนย่ำเพิ่งอย่างนี้เป็นช่วงคนนี้เลยครับเราจะเคยเห็นโอ้มากคือตั้มเนาะได้แล้วครับปากกระบอกมันเขาเนี่ยทางเขาใส่นี่ทางมันเที่ยวเขาแต่เขาแต่ว่าติดดินเลยได้ละได้ขึ้นมาส้มละตั้งแต่ห้างขออนุญาตครับเพื่อนเอาไปหอยไปแคสในน้ำเฮือนเนาะมาละพอได้เอาวันนั้นต่างใบยังเขียวอยู่ใบยังสีดีเป็นผักหวานสูงเร็วแถวนี้ปีกายพาพี่น้องมาเก็บไว้ครับปีกายมาเก็บมันก็จะแค่นี้ปีนี้มันเกิดถึงต่อขึ้นแล้วยืนมือบนเทิงแล้วปีนี้กลายเป็นต้นไม้แล้วครับต้นไม้นี้แต่เป็นโป่งนี่ก็หลายเติบผมได้ครับนี่งามใบครับลักษณะใบผักหวานปลาไปย่างต่อไปอีกครับยังท่านในห้างเนี่ยยังนี่ดิห้างต่อห้างงามเด้เป็นห้างตัวอีกเลยครับตัวอย่างนี้พ่อต่อนอนเว้นแมนอ๋อนี่อันนี้ว่านห่างครับนั่นดิแม่มันยังเลยนั่นดิอ๋ออันนี้แม่มันยังไตกแกกนั่นเบิ่งไก่บ่ครับเดี๋ยวซูมเบิ่งอันนี้โอ้มันโมเมนต์ตัวหัวเสือบ่แม่นตัวหัวเสือแม่นอนเว้นโอ้ให้เลยครับลักษณะนอนเว้นสีเป็นต้องเว้นมันสิบ่ไปเหลืองเนาะแมนนี่ครับดิไตอยู่นี่ว่ามันห่างแล้วว่ามันห่างแล้วเป็นบ้านแล้ววื้อแล้วไปย่านนะครับต้นบ่อแล้วผักหวานหัวปีเห็นแล้วครับผักหวานตรงอันหนึ่งตรงอันนี้กับตรง
โป่งแนวบ่โป่งแนวนี่ครับ อู้นี่ต้นนี้แห้งโป่งคักนี่ โอ้ต้นใหญ่เห็นบ่ ต้นใหญ่นี่แห้งคักเนี่ยเห็นแต่ต้นน้อยต้นใหญ่แห้งคัก โอ้เดี๋ยวครับ เอาเก็บต้ เรา นน้ จะ อย ไป ก่อ เบิ่ น ง ต้นน้อยก่อนเก็บต้นน้อยก่อนมาเด้อเก็บผักหวานเต้าหู้ปีนำกันเด้อไอ้น้องเอ้ย เนาะเริ่มโป่งแล้ว เริ่มโป่งแล้วเริ่มโป่งแล้วโอ้มันต้นโป่งต้นบ่อมีอีหลีตัวนี้ผักหวานนี่เต้าหู้ปีนี่ คุ้มค่ามาจอบอยู่มาไปเบิ่งต้นใหญ่ เบิ่งสิ ก่อนครับ เบิ่งก่อนรถไปต้มก่อนเลย โอ้พี่ดิจนแก่ เป็นจะใส่เกลือ นี่ครับจนแก่เลยดิ เบอร์สิอ่อนๆดูเถอะ ตั้งปลายมันครับ หนาปึ๊ดๆต้นมันโปงสิโปงก็จะเหงาเลยโปงแต่เหงาหอดปลายมัด ไล่ขึ้นมาครับ ไล่ขึ้นเลย หอดปลายมัดเนี่ย ปลาย เออเก็บใส่กันเก็บใส่กัน โป่งแต่จนแก่ เนียนต้นบ้านในลนใบกับมีบวเสมอกันเลยแล้วแต่สถานที่ที่มันอยู่ตัวบอลจังหนึ่งกับโป่งไว้บอลจังหนึ่งกับโป่งซ่ามันอยู่ตัวมาเหมือนเลยเริ่มมันแล้วเป็น พอแห้งเนาะอย่าพ่นเห็นทุกวัน เด็ดเอาหอดอันนี้ครับเด็ดเอาจำพวกผม จำรวดมันจังโป่งไหม ต้องปรุงใหม่เลย แน่นกันเขาประตูผ่านน่านโป่งเด้ตูดอยู่อันนี้ตะตูดกับซุ่มแก่ครับซุ่มบาดแล้วนึงตูดอีเลยมันจะโป่งหลายที่เก่าเขาเก็บตูดบรรลุนโป่งพ่อหัวห้างมาแห้งโป่งมาหลาย เด้ครับผักหวานนะเบิ่งยอดผักหวานครับ พอดีงามยำผักหวานโป่งใหม่โป่งอ่อน แม่งยังนี่ แม่แมงดัน แม่งดันเนาะ แมนกูจังหนึ่งกับห้องเขืองโกน ผลงานครับ ได้แล้วเด่นน่ะ พูดนะโอ้ผลงานหมองเดียว กกเดียวทำมันโป่งเนาะ แต่มันโป่งเลยแต่ต้นเดียวก็ได้อยู่ ย่างหลายเลยครับ ไปอีก ไปขอบคุณครับ ขอบคุณผักหวานบักเบนครับโอ้เบนก็เริ่มฮะสุกแล้วบ่ต้นน่ะสุกแล้วว่าซั่นครับ พูนต้นขางห้องไปย่างเบิ่งต้นขางห้องไปสุกแล้วครับทางนี้โอ้ นี่ตรงไหนเลยเก็บไปใส่กันนะ เก็บใส่น้ำปรุงผักหวานนั่นแหละ ใส่น้ำซุปหวานบอก บ้านมากันมะขามป้อม บ้านมะขามป้อมครับ เก็บ เห ซิ ลื ม อง เบิ่งแล้วบ่ อันนี้สุกเหลืองให้ละซิมอยู่ ซิมึงดูแซ่บบ่ มันสีหวานหรือสีฝาด ลองดู หวาน หวานโอ้หวานอีเลียดสีส้มๆนี่หวานเนาะ อันนี้สุก เบิ่งว่าเป็นสีส้ม สุกสีส้มครับอันนี้ ๆกินเบิ่งผัดหวานเก็บไปต้นแพนด้าก่อนนะ เป็นบัวลายเนาะเป็นงาออกมาให้นี่ นั่นนกเขาก็ได้ อยู่ข้างห้องแหละครับมันเป็นได้เจอเบิ้งหลายๆต้นอยู่เนาะสิพาพี่น้องเบิ้งเรื่อยๆครับย่างเรื่อย ไปเรื่อยๆแล้วผักหวานไปเรื่อยๆเลี้ยนไปเรื่อยๆผสมประสานกันไปนี่ตัวไปทุกคนจะมาเอาอีกไปตอนแพนด้า
เอาต้นละหน่อย ต้นละหน่อย ย่างอีกครับตอนนี้ก็มาไก่เติบแล้วครับสิพาเพิ่นย่างไปทางไหนล่ะพ่อย่าง ไปนี่ละเบิ่งข้องนี่ไปนี่ละ ไปทางใดวะนี่แล้วโค้งกับพุ่น พูดละ พูนครับแล้วโค้งไปตรงพูนนะพุ่นแถบล้านบิน เคยมากลางเต็นท์แตะเกามานั่งเศร้าเมื่อยแตะเกาไปครับยางน้ำกลนเพิ่นเป็นดอกแล้ว โอ้ บุ้ยบุ้ยคัก สมยางมาอยู่ครับ เอาถุงมาใส่เลยเอาถุงมาใส่เลยพี่ล่ะเริ่มเป็นแต่พี่ดอกคนพี่ล่ะ โอ้พักหวานเป็นดอกอีกแล้วครับ เด็กการเบิ่งแน่ดอกมันนี่งามเลยนี่ยอดก็พ่อยอดเด้มันมีแต่ดอกได้ผุน นี่ครับ นี่ นี่เบิ่งไก่มองดอก แม่นเมดนี่ งาม ดอกกับพ่อดอกงามแล้ว เป็นใหม่ๆเก็บก่อนอ่ะอยากพอแต่โดนหรือตัว มันแล้วมันแล้ว หมาน ยอดอยู่ปลายครับยอดอยู่ช่วงปลาย หมาน พักหวานปลาครับปลาอีหลีคุณแต่ภูเขาล้อมรอบครับ เที่ยวปลา ขั้นเขียวเนี่ยขอเก็บอัน เก็บไหม มองดอกนั่นนะครับนี่นะครับพักหวานเป็นดอกเลยครับ ดอกกระดอกงามอ่อนเอเล่ยอดกับพ่อยอดได้บาทนี่มันมีแต่ดอกเด้ยอดกับลายดอกกับลายขันพ่อแล้วก็มันก็มีรวด มันถังมีเป็นบางต้นว่าท่านนี่มีพร้อมกันหลาย แจปีครับแจปีกับเป็นคือกันแสดงว่ามองเคยเป็นนะนาซีนี่ครับ แมน มานแล้วมือนี่ ยอดก็ลั่งขึ้นลั่งหลายดอกก็ได้ อันนี้กำลังแตกยอดน้อยๆครับ นี่วางเหยียบคักนี่ก็ได้ เก็บเลยพอ มันเด้อน้องก็เก็บดอกพะวาน เก็บโซ่ เด้อ เก็บโซ่หอดฤดูการเก็บผักหวานอีกแล้วครับ ทั้งผล ดอกมันฟ้อมงาม ให้เพื่อนนะถือกล้องเลยครับวันนี้เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันถือกล้องขั้นเขียวดอกนี่ไหม วานฟ้อมเป็นดอกจากเอาซ่อน พี่ข้างล่างพี่นี่พ่อข้างนี้ก็มีเป็นยังไงเนาะตากล้อง ตากล้องไม่ได้นะ พ่อหน้าเป็นตากล้องเองเลยมาเบิ่งผลงานครับวันนี้ ดอกมัน นี่ครับวันอุลัว หักก็ได้ผักหวาน2 ต้นเนี่ย 2 ต้นเครื่องทุงแล้วครับ แมน
ไปอีกวันนี้พาเพิ่นยางไปทางใดวันนี้ เอาที่บ้านจ้ะทั้งที่ได้โค้งพุด อ้อมครับยางอ้อมครับวันนี้ ไปเรื่อย ขอบคุณพระวัดตัวนี้อีกคือกันครับครับ ๆเออ เห็นอีกแล้วครับ ต้นปีกายนี่ครับ แม่นเฮ้ยหยอดแต่ยังพ่อหยอดที่เดิม เบิ่งยอดพระกวานครับไม่ใหญ่ค่ะแต่ยอดนะนี่ คือใส่ได้เลยมาพ่อละปานนี่เบิ่งคนน่ะคนน่ะคนน่ะเฮ้ยหยอดตะวัน มีดอกนะครับ เอาเก็บดอกบานนี่บ้าคือขับเถอะโอ้ยมันบนนั่นเด้นี่นี่มันเพิ่มเตะออกอีก กำลังสิเป็นอีก กำลังเป็นดอกอีกอยู่นี่นี่มันแตกขึ้นมาแล้วนี่เป็นอีกอยู่นี่บานน้ำเอาอีกคนเต้นอยู่ปานนี่ ได้คือเก้ามากันนะเป็นอย่างอ้วนดอกเป็นอ้ว ไอ้ น พญานาคเก็บเลยครับเป็นพระเอกเลย ว่าคนอ่ะดอกมันเป็นนั้นกำลังแตกกันมันเป็นปีกต้นสิเป็นมหาต้นไหน ต้องไปเบิ่งต้นนี้หน่อย อันเคยได้นะปีกายนี่ ไปหอดฝุ่นแล้ว อยู่ข้างห้วยนะข้าง ไป ล้าน เรื่ หิ อย น ๆกันเอากองลงมา เบิ่งงานนี้ครับ เบิ่งใส่กับพ่อเบิ่งอยู่ดอกเป็นละดอกผักหวานนี่เบิ่งใส่กับบ่จืดอากลากเลยผู้พ่วมสิโปงกับกำลังสิโปงเต็กผู้ใหญ่กับใหญ่ไปเต็ก อันนี้เขาแต่ต้นเดือนกุมภาเนาะ แมน เฮ้ย ซ่อนแต่ดอกมันนี่ลายคักแท้ยามเนี่ยผักหวานเป็นดอกก่อนยอดน้ำดอกน้ำเฮ้ยคนอ่ะ ยายพ่นจะเป็นสีขั้นเขียวอย่างมาก บ่ให้มากครับ เออ เฮ็ดตาเพราะก็อันนี้อยู่ได้เดือนกว่า2 เดือนแล้วล่ะบ้านเฝ้าอย่างมากเป็นไร จับไว้ เดี๋ยวจับไปครับมันต้นเป็นต้นเลี้ยวๆนั่นแหละกองได้ง่าย ห่างเหินกันไปดนเด้ครับก็แห้วเฮ็ดออกคุณเด้ มันก็เห็นกันนี่ได้ กันผักหวานจังพอกันเนาะเฮาเนาะ เฮ็ดเศร้าออกกับบ่มีแนวหาเลย แมนห่างเหินกันเลยมันก็จะส่งมาหากันอีกผักหวานเป็นดอก จนหวานเป็นดอกจังพอกันเอาไปดูโอ้กันว่าเพื่อนมันซุ่มนี่มันแตกขึ้นมาซ่านี่โอ้ยมืดต้นเนาะ คือปีกายแล้ว คือพี่ก้ายนี่แหละขันซุ่มใหญ่มันนี่ใหญ่ขึ้นมาซอกันเนี่ยเป็นอย่างเพื่อนกำลังขึ้นกันดอกผักหวาน3 ต้นตำเป็นเที่ยงนะตำเป็นเที่ยงอ่า ขึ้นมาตรงคือเก่าครับ ต่อไปอีกครับ เอาไปเรื่อย โยมกันโดนๆยาวๆเลยโดนๆเพื่อพอกันก็เอาไว้หลายนาทีไปเลยเนาะครับ ๆดอกตัวนี้ก็เป็นดอก
ยอดกับทั้งยอดทั้งดอกบาดนี่ยอดกับพ่อยอดได้บาดนี่ยงเงาเป็นดอกยอดเป็นยงเงาเป็นดอกยอดเป็นอยู่ปลายเป็นยอดโอ้พอนะยอดกันเลยยอดผักหวานบาดมาเบิ่งดอกบาดเพียดอกอยุ่ลุมเพีย ที่หอดหมดแดง หมดแดงก็มี มึงเนี่ยโอ้เฝ้า ครับ เฝ้าดอกผักหวานบ่หมดแดงนี่ แต่เก่าเพิ่นว่าเดี๋ยวหมดแดงเฝ้าดอกอันเฝ้าบักม่วง ตัวม่วง บานหมดแดงเฝ้าดอกผักหวานบานนี่ โอ้หินที่ห้างมัน มันแม่นแล้วห้างมันอยู่นี่ก็เฝ้าอยู่นี่นะ เห็นไว้แล้วพ่อ อยู่ไส เด็ดกว่านี้ โอ้คักก็นี่ นี่แหละคักกว่านี้ คักก็นี่ป่ะนี่ก็ว่ามันคักก็ เดี๋ยว แห้ง จะพา เลย ไปเบิ่งครับไปพาไปเบิ่ง นี่ก็ว่ามันคักก็แห้งแล้ว เก็บถาได้สิบย่างคุณก่อน แม่นไปเลยเก็บถา นี่เด็พ่อ ใช่ล่ะ นี่ต้นน้อยๆนี่ โอ้สมอีดีต้น นี่ต้นนี่ครับ เหลือต้นเลยเหลือต้น ต้นมาเอาปีกไก่นี่ครับ เหลือต้น คุณนะเบิ่งเลยครับ โอ้ยต้นใหญ่ๆจากอ้ายมันแล้วนี่ มัน เป็ เป็น น เหลือต้น มันเป็นเงาออกมาเนาะหัก แมนห้ามันโป่งขึ้นมาเป็นนี้ นี่ครับ โอ้ยบัดสิมีต้นน้อยๆก็มีโอ้ยต้นใหญ่อ้ายแหละแน่นี่ เก็บกันนะ เก็บก่อนเลยแม่งเลย โปวดเถอะวะ ปีกไก่กับพ่อพี่น้องมาเอาอยู่นี่แหละครับปีกไก่จำได้ปะนี่แหละยังไงเก็บน้ำไปก็คือ โอ้ยต้นใหญ่อ้ายคักๆแล้วเนี่ยนี่ ต้นใหญ่บ่มีต้นน้อยๆมีวะนี่ เต็มเลย จนมีหมองแหววะตลอดน้อยอยู่แต่ว่าเราเป็นดอกเพิ่นว่าใหญ่บ่ถึกทหาร เป็นสะออน โอ้ยสะออนเด้ดอกผักหวานเด้คักแท้สิ พอดีเด็กแกงครับ เมื่อนี่แกงกินซะก่อนได้จังออกไปทง ได้แกงอีหลีแล้วกันปานนี้นะ แกงสดน้ำครับ แซ่บพร้อมพุ่นแล้ว ก็สิเว้าเรื่องแกงไม่ยังได้มันเที่ยงแล้วหิวเขาวเที่ยงสิบายแล้ว ส่วนสิมาหอดปลาผักหวานกับจนเที่ยงคือวานนี่แหล้ว ไปเรื่อยๆ3 โคก 4 โคก โอ้ยเมื่อในห้องงานนิดหน่อยหนึงก็ได้นั่นก่อนนะน้ำกลางใบนี่เป็นไปเบิด เก็บโซ่ได้เจ้า ให้พญานาคโซ่เลยครับ จนบ่มีหม่องสีซ้อนมือใส่ทั้งหนามันต้นนี่หนาคักดอกมันนี่พอนะ ตั้งเป็นน้ำต้น เป็นน้ำต้นอยู่เด้ น้ำต้นก็บ่ได้เป็นดอกเลยค บ่ รับ เป็นดอกเลย เป็นบางต้นครับ ต้นได้สิเป็นกับเป็นเอาแท้บ่แม่นว่าต้นผักหวานสิเป็นดอกบ่หลุดได้ เลือกต้นเป็นอยู่เด้ บางต้นก็มีแตะใบซื่อ แม่น ๆถ้าโปร่งยอดย่ามอันหอดย่ามใบไม้โปร่งกับโปร่งยอดเอาซื่อ บ่มีดอกจ้อยหมดยอดแล้วก็เดี๋ยวบ่มีดอก แต่ลองจงไว้เลยพออันบ่เป็นหมาก บ่จงเบิ่งแล้ว ปีกายจงไว้อยู่มันบ่เป็นหมาก พอนะ พี่ทางพี่ เก็บขึ้นมาว่าท่านได้เครื่องต้นอยู่ ใส่ถุง2เทื่อล่ะ เบิ่งเก็บแบบยาวๆเลยเนาะครับพอกันแล้วก็ยุ่งกันโดน ตัวบ่เห็นกระโดนเด้อยู่กันโดนตัวโดนจนลืมข้าวหั่นล่ะ มียอดวันนี่เบอร์ขึ้นมาวางนี่ก็ได้เอาใบใหม่ออกก่อนนะโอ้นะ
ต้นนี้หอยเต็มต้น แสดงว่าจงเบิ่งแล้วว่าเป็นหมากเป็นดอกโซ่เพิ่นนี่เนาะ เป็น โซ่ดอกเพิ่นว่ามันโซ่หมากแต่ว่าปีกายนี่ก็ได้ปีนี้ก็ได้สิเป็นสุปีต้นมันเคยเป็น ว่าจะเห็นปีกายละต้นนี้ สะเกาบ่เห็น แต่ก็ว่าเห็น เห็นก็ได้ดอกเลย เงี้ย ปีนี้มาเบิ่งก็ได้อีกเลย ปีกายมาถ่ายมาถ่ายคลิปเน็ตกาแฟให้เพิ่นบ่ปีกายนี่คลิปกาแฟให้เพิ่น เบิ่งดู ก็ เพิ่น เลยมาขอพักหวาน อยู่งานน้อยๆเพราะป้านยอดมีแต่ดอกหอดย่ำยันกับยอดโป้งบาทนี่เนาะเศร้าโป้งดอกล่ะก็สิเป็นยอดบาทนี่ บ่เป็นเด้ บ่เป็นดอกยอดเลยบ่ ทั้งบ่เป็นยอด อ๋อเป็นดอกแล้วก็ยาเลยอ้าวบ่เป็นยอดน้ำหมูขัดต้นได้เป็นดอก เบิ่งซ้ำเก่าเบิ่งต้นเลยยังซ้ำเก่าอยู่ซ้ำปีกายอยู่ บ่คืบหน้าเลยเนาะบื้ยคักแท้ว่าดอกนี่ ม่วนบ่ล่ะครับเก็บผักหวาน ถ้าม่วนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ กดถูกใจม่วนคือเก็บเห็ดบ่ มันมือหย่อนเด้อครับนี่เก็บผักหวานกัน มึงแน่เป็นน้ำกลางใบออกมาเลย ขอบคุณหลายๆผักหวานที่จงไว้ให้ จงดอกไว้ให้พี่น้องในเบิ่งเนาะ แมน พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้เด้อ เก็บเหี่ยมือก่อนบาน โชว์ผักหวานครับวันนี้ คนน่ะนี่แต่ดอกคนน่ะ แกงมึงดูบาทนี่ สดน้ำมึงดูบาทนี่ แกงดอกผักหวานครับ แมน หยอดใส่ละหยอดใหญ่ๆเลย ยอดไงลุง เกลี่ยได้ทั้งลุม ลุงอันเนี้ยเนี่ยลุงสั่นลุงอีกมีคนละสั่นเนี่ย จะสร้างดอกน้ำมันเหี่ยวหรือเปล่าหยอดยังไง หน่อยไปใส่จะส้นนี่เลยใบมันเลยนี่เด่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  แล้วกินมื้อนี้ก็ได้ ไข่ต้มครับ กับปลาทูกับหัวเขาจำนี่แหละ ตอนนี้ตัว ง่ายๆครับเนี่ยกินง่าย เอากิน ๆขอหยาดกินข้าวจะข้าวครับ ครับ ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วแหละครับ15พี่น้องไว้เมื่อได้ครับวันนี้ เมื่อตัวใหญ่ เมื่อแหละครับได้ผักหวานหลายเติบครับก็จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่อยุ่ร่วมกันจนจบครับก็คลิปก็หลายนาทีเติบอยู่ครับ จังพอกันใหม่มื้อหน้าเนาะขั้นมากก็ฝากกดไลค์ให้เด้อครับกดไลค์ให้แน่กดแชร์นำกดติดตามให้พร้อมเนาะจังพอกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีหอดกับแก่พอในนี่ นวลก็สิมีเป็นถับเป็นหูเนาะ ทำกับแก่นี่เฮ้ยตอนไหนก็มาถ่ายอยู่นี่แหล้วมาถ่ายคลิปอยู่นี่จำได้ป่ะครับ